ทั้งสิ่งสารสัตว์ดำรงพึงอาศัยเป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันฉันเพียงเล็กเสี้ยวหนึ่งพงพีที่สดเขียวสีสันกรีบเลี้ยวแต้มแต่งทัดคล้ายสอนลึกพันนาใครมาเด็ดแซมทัดหรือคงร่วงพัดลงกายกบดินการนั้นการไหนใบร้อยใบเปลี่ยนชุดไปตามวินัยสมัยการร่วงโรยราเช้าชาวแย้มบานหลากสีตรักการปานภาพศิลป์ดอกนั้นดอกไหนพฤกษาพันธุ์สะพรั่งบานโสภาสดสวยเด่นใครจะเห็นประโยชน์น้อยที่ฉันเป็นเราดังเช่นไม่มีวันพอมอนวายทุกยานชีพกำเนิดอภิญญาเลิศล้ำขึ้นตรงต่อธรรมสุดไพศาลวิชาที่รู้สันทัดชำนาญแท้มีเป็นแค่มาลาในป่าเขาหลากสีตราการปานภาพศิลป์ดอกนั้นดอกไหนพฤกษาพันธุ์สะพรั่งบานโสภาสดสวยเด่นใครจะเห็นประโยชน์น้อยที่ฉันเป็นราวดังเช่นไม่มีวันพอมอนวายช่วงชีวิตจำกัดคืนวันอันสั้นนี้แล้วมีสิ่งใดคือจุดหมายภาพรูปรักวัตถุมีวันแตกสลายถ้ารู้ใช้คุณนาค่าอันนั้นฉันมีเพชรงามอยู่ควรพี่สู่ชนพ้องเสริมสร้างพัฒนาสันติธรรม